นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับเธอว่าใครนะแม็กว่าไกลเลิศสนไงงงเลยนะใครวะไม่สนอยู่ในไหนในเรื่องชีวิตเอเตอร์แม่งถูกแชมป์ในเครื่องมือชัดอย่าโทษตัวเองเลยที่ว่าทุกคนก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้กูรู้มาก่อนแล้วเว้ยก่อนที่เตอร์จะขึ้นปลาใสกูได้ยินข่าวไม่ดีเกี่ยวกับคืนนี้จากไหนข่าวไม่ดีมากๆมันไม่ปลอดภัยเลี่ยงได้เลี่ยงอย่าไปเตะหมูเข้าปากหมาแล้วทำไมมึงไม่พูดไอ้เชี่ยถ้าเราช้าไปกว่านี้ไม่ได้แล้ววะมึงก็รู้อ่ะไม่ใช่แบบนี้การตายของไอ้เตอร์แม่งจะไม่ตายเปล่าเว้ยการตายของมันอ่ะจะปลุกคนเวลาขึ้นมาให้สู้เตอร์ไม่จำเป็นต้องตายมึงจงใจใช้มันให้เขาเป็นตัวล่อเหรอก็มันเลือกที่จะเสี่ยงเองปะวะมึงห้ามไม่ได้ที่ไหนอ่ะสัตว์เฮียมึงทำไม่ได้ไงวะชีวิตคนนี่คนด้วยแล้วคนนั้นไม่ใช่ใครอ่ะมึงเป็นไอเตอร์เพื่อนเราไงมึงเป็นกูอ่ะมึงยังไม่ทำแบบกูวะมึงบ้าดิวะหน้ามืดจะไม่เห็นค่าชีวิตคนอื่นแล้วเหรอคนอย่างมึงอ่ะมึงก็ไม่ต่างเฮียจะพวกประเด็จการแบบนี้เหรอวะที่มึงเรียกว่าการต่อสู้อ่ะกูพอแล้วโอ้ไม่ได้เมาจ้ะเมายาจ้ะไม่ได้เมาเหล้าบวยอัดเมสโอเคจะไปได้เมาบวยแหละทันวาตายรู้ว่านี่แต่เมื่อไหร่
สัญญาได้ไหมก็คือเก็บไม่ได้ ดูแลพี่รินด้วยสัญญาได้ไหม ไอ้เหี้ยมึงปล่อยเขาไปตายได้ยังไง แล้วพี่จะลงข่าวไปเลยอย่างนี้ได้เหรอวะ ลงข่าวไปว่าน้องมันเป็นคอมมิวนิสต์ มันไม่มีหลักฐาน นักศึกษามึงมาได้ยังไง มึงพักงานออกไป นี่คือหลักฐานเมื่อคืน ผมได้มาแค่นี้จากนักข่าวต่างประเทศ ผมสาบานได้ว่านักศึกษาที่ตายเนี่ยไม่ใช่พวกคอมมิวนิสต์บ้าบออะไรอย่างที่ข่าวเขาพูดกัน ผมขอแล้วพี่ มาทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยกันสักครั้งเถอะ อันนี้คือรูปนักศึกษาที่โดนยิงเหรอ ได้รูปคนยิงไหม ไม่ใช่พี่ มันเป็นรูปตอนชุมนุมแล้วก็รูปตอนเกิดจลาจลนักศึกษาที่ตาย ถูกพวกมันลากไปฆ่าที่ต่อข้างๆ มันเป็นคนของทางการแน่ๆ มันจัด เดี๋ยว ฉาก แล้วมึงไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง กูสั่งได้ยังไง ฟังก่อนสิวะ กูสั่งพักงานมึงก่อน ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าเมื่อวานมันไม่ใช่จลาจล มันคือการฆ่าคน ข่าวที่ออกไปนั่นก็คือเรื่องโกหก น้องมันไม่ใช่คอมมิวนิสต์ ถ้าสื่อแม่งไม่พูดความจริง แล้วหมาที่ไหนแม่งจะพูดความจริงวะ มึงล้ำเส้นนะมึงรู้ตัวไหม ผมขอลาออก ไป มึงจะไปไหนก็ไปเลย พวกมึงนะ ลงข่าวนะ เด็กพวกนี้เป็นคอมมิวนิสต์ ตามนั้น ฉากนี้โอ้ยเราทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมแค่ปอดทะลุ จากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น มีการกล่าวอ้างว่าเป็นฝีมือของกลุ่มคอมมิวนิสต์ ผมขอยืนยันต่อหน้าสาธารณชนว่า ข้อมูลดังกล่าว ไม่เป็นความจริง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปฏิบัติการที่ถูกจัดฉากขึ้น โดยกองทัพ หายแล้ว โอ้ยไก่บ้านยังไงเกิดแล้วตายแน่จริง ภายใต้คำสั่งของผู้บังคับบัญชา พลเอกประชา สุทธิสกล ผู้ผ่านทอนได้แล้ว และผมพันเอกไกรเลิศสุวรรณพาสมีส่วนร่วมในปฏิบัติการนี้ อุ๊ย ในฐานะผู้รับคำสั่งไปปฏิบัติ โอ้ยเพื่อความรักเพื่อความถูกต้อง ชีวิตสามีฉัน ดิฉันเทวีในชั้นนราสุวรรณภาค ขอเรียนสายพลอากาศตรีทเทพแต่ชันทราค่ะ อ๋อ มีเส้นสาย วันนี้ ผมตัดสินใจ ออกมาเปิดเผยความจริง เพราะผมไม่สามารถนิ่งเฉยกับความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้นได้ เรายังจะปล่อยให้ประเทศ เดินไปในเส้นทางนี้ต่อไปหรือไม่ ผมขอให้ประชาชน เป็นผู้ตัดสิน ขอบคุณครับ ผู้พัน คุณกำลังทำให้พระพจน์โจทัศน์เสียหาย พูดแบบนี้พวกเราจะแย่ไปทั้งหมด ขอแยกครับ
เอาตัวไป โอ้ยเพื่อปกป้องคุณนะ น้องรู้ว่าไกรเลิศก็สารภาพออกมาเอง แต่พี่ทัศน์คะ อ๋อพี่ชาย ไม่ค่ะ น้องไม่ไปไหนทั้งนั้น น้องเป็นภรรยาเขา พี่ทัศน์ช่วยพูดกับตรินขับรถให้อาหน่อย อาจะไปที่หนึ่ง ได้บอกแถลงการณ์เรื่องพันเอกไกรเลิศปฏิบัติการเกินคำสั่ง สร้างความเสื่อมเสียให้กับกองทัพ ให้ฝ่ายสืบสวนทหารตั้งคณะกรรมการสอบสวนทันที ปล่อยข่าว เรื่องพันเอกไกรเลิศมีความสัมพันธ์เชื่อมโยง กับพวกนักศึกษา ผ่านทางหลานชาย เออเลยบอกว่าเจมส์วันราเป็นขายใหญ่ นะครับผมขอโทษแล้วแม่ผมกับเตอร์รู้อยู่แล้วว่ามันจะเล่นงานเราครับ ผมไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้นะครับ ผมต้องปล่อยวิกเตอร์ไปตายแม่ผมขอโทษที่ปล่อยวิกเตอร์ไปตายนะครับผมเป็นผมแทนไม่ได้นะครับแต่เป็นผมแทนก็ได้ผมขอโทษนะครับว่า No one deserves to die. That's what has happened to you. And I ask you, son, live on for him. ไม่ต้องขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ก็ได้ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่เคยคิดถึงภาพนี้เลยพูดตรง แต่ฉันคิดมาตลอดเลยนะว่าจะต้องมีวันนี้ มีคำสั่งมาให้จบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด มันเริ่มเลยเถิดกันไปใหญ่แล้ว อุ๊ย จะสั่งปิดกั้นพื้นที่ ไม่ให้การชุมนุมขยายตัว และจะไม่ให้เกิด ไม่ใช่ เราจะส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าไปจุดไฟข้างในนั้นอาจจะเป็นพวกฉวยโอกาสต้องการสร้างความวุ่นวาย หรือคอมมิวนิส สมัย ต์ นั้นมีเหรอกล้องวงจ ใคร รปิ จะ ด ไปรู้ล่ะว่าใครฆ่าใคร แต่ท่านครับ เราไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้ครับ มีวิธีอื่นที่สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยได้ โดยไม่ต้องทำร้ายคนบริสุทธิ์ พวกหัวรุนแรงไม่ใช่คนบริสุทธิ์ พวกเขาไปค่ายเด็กนักศึกษานะครับท่าน อาทีวีครับ เมียที่ดี อารู้ได้ไงว่าคุณมอยล่าจะมีวิดีโอเทปหลักฐานเก็บไว้ อ๋อ อาไม่รู้หรอก ก็ลองดู สัญชาตญาณละมั้ง ผู้หญิงด้วยกันดูกันออกว่าใครทำอะไรได้ขนาดไหน คุณมอยล่าเคยพูดว่าแกรนด์พาราดิโซไม่มีความลับอะไรที่แกไม่รู้ นอกจากวิดีโอหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าพลเอกประชาเป็นผู้สั่งการสังหารนักศึกษา เรายังได้รับวิดีโออีกม้วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการตายของผู้ใหญ่บ้านห้วยคำแสงค่ะ ชาวบ้านเริ่มตั้งคำถามแล้วครับ ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ ก็จัดการสิ หรือจะรอให้ข่าวดูออกไปก่อนหรือไง ส่วนไอ้พวกปากมาก ก็ไม่ควรเหลือปากให้พูดอีก เอาล่ะ เอาล่ะ หรือท่านผู้พัน สิทธิ์กาหมดยังนะ คิดว่า
มันควรจะเป็นแบบอื่น ไม่น่าจะมีคนช่วย ของคุณจะปกป้องคุณได้ตลอดไป ที่ผมพลเอกประชาขอเรียนสายท่านนายกหน่อย ขอโทษค่ะ ท่านนายกไม่สะดวก ก็บอกไปสิผมไม่ได้จะคุยกับท่านน่ะ ท่านนายกแจ้งว่าไม่ต้องการคุยกับท่าน เดี๋ยว ก็เวลาทำอะไรผิดก็โดนตัดทิ้งอ่ะอุ๊ย เอาไปปล่อย ครับท่าน ก่อนตาย ท่านครับ ตามคำสั่งผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประชาสุทธิสกลถูกเรียกตัวเพื่อสอบข้อเท็จจริง ในกรณีที่ใช้อำนาจในทางที่มิชอบ ไม่ทำแน่เลยเพราะเป็นเพื่อนกับวีระ ขอบคุณคุณมนทิลามากๆนะคะ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วจริงๆค่ะ ฉันเองก็ต้องขอบคุณคุณเทวีเช่นกันค่ะ เรื่องนี้มันทำให้ชีวิตฉันมีสีสันขึ้นเยอะเลย วิถือว่าของขวัญให้วีระ ทำให้มึงได้เท่านี้วีระ รีบเผาดิโอ้ ขอบคุณมากมวยล่าสำหรับทุกเรื่อง เรื่องนั้นแน่ใจแล้วนะ อุ๊ย ผมจะไม่ขี้ขลาดนะ โอ้ย ต้องได้อย่างนี้สิ อุ้ยท่านมาแล้ว กลัวตายมากเลยอ่ะจังหวะแบบลุ้นให้เรื่องเดินก็เหนื่อยลุ้นให้ตายกลัวตายก็เหนื่อย Let's fly beyond the clouds where tomorrow awaits and we'll be free โอ้ ก็ประมาณว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปอิสระแล้วเขาจะบอกเมียซะละโอ้ยเอ้ย ผู้อ่านที่รัก ข้าพเจ้ารู้ดี ว่าอย่างไรวันนี้ต้องมาถึง วันที่ข้าพเจ้า จะต้องบอกลา อุ๊ย และหันไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่หลบเลี่ยงมาตลอด นั่นคือตัวข้าพเจ้าเอง ขอบคุณนะ ผมต้องไปแล้ว เทวี ไปไหนคะ ไปที่ผมควรไป ตั้งนานแล้ว หลังดวงจันทร์ เป็น ตุนขอเข้าไปได้ไหมครับ โอ้ย หนูมาผิดเวลาลูก เป็นจะกลับไปฝรั่งเศส พ่อของพนาคมจัดการให้กระทรวงการต่างประเทศ ยื่นเรื่องขอยืมตัวเต็มไปทำงานในสถานทูตไทยในเมืองปารีสไม่ส่งผลกระทบต่อเส้นทางราชการครับ สรุปจะไปกันให้หมด อาเทวีหมายความว่าไงครับ พูดสิ คงไม่มีอะไรต้องปิดบังกันแล้วมั้งคะ
เราครอบครัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ อย่างน้อย ตอนนี้ก็ยังใช่อยู่นะ ว่าไงคะไก่เลิศพูดสิ อย่าทำให้ผู้หญิงโกรธ ผมรักคนอื่น ใช่ นารันนักหนังสือพิมพ์ คุณรู้ รู้สิ แล้วก็รู้ด้วยว่า เรื่องมันจะไม่จบ แค่คุณดีตามกันไปกับผู้ชายคนนั้นหรอก ฉันบอกได้เลย คุณไปไม่ถึงสนามบินด้วยซ้ำคุณก็น่าจะรู้ เรื่องนี้มันไม่ง่าย แค่พลเอกประชาถูกจับและทุกอย่างจะจบ พวกเขาไม่ปล่อยคุณไว้แน่ ถ้าคุณไม่ได้พี่ชายของฉันทั้ง3 คนช่วยคุณไว้ ผมออกไปก่อนดีกว่า มาผิดเวลา ไหนๆจะพูดแล้วพูดให้จบ ได้บอกว่าเทวีช่วยออกประเทศได้นะ นักหนังสือพิมพ์คนนั้นเขารู้ไหมว่าคุณพาเขามาเสี่ยงขนาดไหน ไหนจะเตือนอีก ครับเป็น ผมรู้ว่าคุณจะไม่ทำอะไรเด่น ใช่ ตินก็หลานฉัน แต่พี่ชายของทั้ง3 คนเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น จำแหวนวงนี้ได้ไหม อัศวินวิศวา โอ้ จำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา อัศวินวิศวา คุณคิดว่าคุณพ่อเป็นคนเลือกคุณใช่ไหม ฉันตั้งหากที่เป็นคนเลือกคุณ เพราะฉันรักคุณ และคุณเองก็เลือกฉันไปแล้ว ตั้งแต่คุณสวมแหวนล้อมเพชรวงนั้น ถึงตอนนี้คุณจะไม่รับผิดชอบในสิ่งที่คุณเลือกเลยเหรอคะ ฉันขอตั๋วเครื่องบินค่ะไกลเลอร์ ให้เตรียมเอาไปให้เขา บอกให้เขารีบเดินทางหนีไปซะ ถ้าไม่อยากพบจุดจบแบบดาราคนนั้น ถึงแม้ฉันจะไม่เห็นด้วยในสิ่งที่คุณพ่อทำ แต่ฉันก็รับประกันอะไรไม่ได้ ส่วนคุณไกลเลอร์ ถึงเวลาแล้ว ที่คุณต้องทำหน้าที่สามีของฉันอย่างเต็มที่ เราจะใช้ชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ด้วยกัน อย่างมีความสุข เหมือนมาขอผิดเวลา
ำโศกยิ้มแย้มโอ้เอ๊ะหรือว่าเขาจะสลับคู่เนาะอ๋อไม่ใช่ ดูอะไรไม่รู้ กูไม่น่าเข้าไปเลยโอ้ ทำไมผมถึงคิดว่า มันจะเป็นไปได้นะ สวัสดีเหรอ สลัดสวัสดี เหมือนเป็นเนื้อเพลงเลย เดินก็ไปเถอะนะอาไม่ต้องทำแบบนี้นะครับ มันน่าจะมีทางอื่นที่ดีกว่านี้นะครับอาเราทุกคนเนี่ยต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราเลือกไปแล้วเลือกไปแล้วและไอ้ก็พร้อมจะยอมรับผลของมันแต่เต้นยังมีโอกาสเลือกไอ้อยากให้เต้นเลือกชีวิตที่เต้นต้องการและช่วยทำแทนอาด้วย โอ้ย ห้องนี้มันสวยมากเลย จะยืมชัยไหมล่ะ คุณใกล้รุ่ง โอ้ย ใช่ มันสวยมาก โ
เจ้าคิดว่าทั้งใกล้รุ่ง และข้าพเจ้ารู้ดี บางสิ่ง ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ก็ยังคงเป็นเช่นนั้นเสมอ ใกล้รุ่ง คู่แข่งผู้แสนดื้อด้าน และออกจากหัวแข็งจนหน้าหมันไส้ เขาคือคนเดียว ที่ข้าพเจ้าเถียงด้วยจนสุดทาง แล้วสุดท้าย ก็ยังอยากอยู่ตรงนั้นกับเขา อย่างสุดหัวใจ ผู้อาธิรัก ท่านเคยมีใครในชีวิต ที่ทำให้ท่านอยากเถียงไปจนมันตายบ้างไหม ใครสักคนที่แม้ในยามเถียง ก็ยังรู้สึกว่าอยากให้เขาพูดต่อไปเรื่อยๆ ใครสักคนที่แม้ในยามสัมผัส ก็ยังรู้สึกว่าไม่มีวันแตะต้องกันได้หมดข้าพเจ้าไม่เคยเชื่อว่า คนเราจะมีคำตอบเดียวสำหรับทุกเรื่องในชีวิต แต่หากต้องเลือกคำตอบสักข้อหนึ่งข้าพเจ้าก็ขอเลือกเขา และข้าพเจ้ารู้ว่า เขาก็เลือกข้าพเจ้าเช่นกัน โอ้โห บางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องพูดออกมา บางคำตอบก็ไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครรู้ เพราะเรารู้กันอยู่แล้ว คุณผู้ฟังคงทราบข่าวแล้วนะครับ ว่าคุณใกล้ลูกได้ประกาศอำลาตามคุณสลัดสวดีไปอีกท่านเสียแล้ว คืนนี้ผมขอส่งท้ายปิดตำนานคู่รักคู่กัดสุดหวานแห่งหน้าหนังสือพิมพ์ด้วยเพลงดังจากนักแต่งเพลงปริศนามองไปดูความรักไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า The Cloud Beyond the Clouds พี่ช่วยไปหาพี่ธันวาหน่อยได้ไหม มันเป็นเรื่องที่เขาต้องจัดการเอง จะมีใครมาหน้าบ้านไหม เช้าวันนี้มีรายงานว่าพลเอกประชาสุทธิสกลอดีตผู้บัญชาการทหารบกถูกพบว่าเสียชีวิตภายในห้องขัง โดยใช้เชือกผูกคอกับลูกกรงในท่านั่งโดยไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงขณะเกิดเหตุ ล้างแค้นให้วีระเหรอ อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติ เนี่ย ม ล้างแค้นให้วีระ โอ้ยไม่ตายแล้วล่ะไม่น่าจะมีใครตายแล้วไหมโอ้โห คืนที่ดาวเต็มพื้น
โคตรเหงาพอสักทีเหรอพี่พระจันทร์มันไม่ได้หายไปไหนเลยเว้ยไปฉากลงสระเมื่อกี้เขาบอก ผมว่าฉากลงสระเด็ดมากเขาบอกให้รอดู นั่นมันหาพระจันทร์ของจริงอยู่บนนั้น หัดออกมาดูความจริงซะบ้างเถอะตื่นสักทีฮะ โอ้โหภาพนี้ เราเคยเชื่อว่า ชีวิตต้องเลือกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเสมอ แต่พอทุกอย่างพัง เราก็ค้นพบว่า โลกไม่ได้มีแค่สองฝั่ง และเราก็ไม่รู้จะเดินต่อไปยังไง ตราบใดที่เรายังเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง เราจะหาทางเดินต่อไปได้เสมอ เราได้ข้ามฝั่งนั้นไปแล้ว ได้เสี่ยง ได้รัก ได้ล้มเหลว ได้เรียนรู้ ได้เห็นว่าอีกฝั่งของพระจันทร์เป็นอย่างไร เราเคยกลัวผลลัพธ์ของการเลือก แต่วันนี้ เรารู้แล้วว่าการได้เลือกต่างหากที่สำคัญที่สุด ปารีเซียงมาก ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ก็ยังดีกว่าการไม่ได้เลือกอะไรเลย อะไรครับพ่อ ลองอ่านดูสิ มันเป็นเรื่องสุดท้ายของแม่เขาแต่เขายังเขียนไม่จบ เอามาให้ผมทำไมครับ แสงจันทร์สีครามลอยเด่นอยู่บนฟากฟ้า ฉันนั่งอยู่ที่เดิม บนเตียงเย็นเฉียบ ทุกคืนดูยาวนานเรากับไม่มีจุดสิ้นสุด นาฬิกาบนผนัง เดินหน้าต่อไป แต่ฉันไม่ได้เดินไปกับมัน อ่านต่อสิ ฉันเคยเก็บความหวังไว้ในกล่องใบเล็ก เคยเชื่อว่าถ้าถึงเวลาที่เหมาะสม ฉันจะเปิดมันออกมา และพบบางสิ่ง ที่ช่วยให้เดินต่อไปได้ คืนนี้ฉันเปิดมันแล้ว แต่มันว่างเปล่า ฉันไม่ได้แปลกใจ แค่เหนื่อยเหลือเกิน เมื่อดวงจันทร์ลับขอบฟ้า มันอาจจะดีถ้าฉันหายไปกับมัน อ่านเสร็จแล้วเหรอ พ่อจะว่าอะไรไหม ถ้าผมจะขอเขียนต่อจากแม่ แต่ผมจะเขียนมันในแบบของผม แล้วตอนจบ จะต่างออกไป เอาสิ พ่อจะคอยอ่าน
อลายเซ็นว่าที่นักเขียนคนดังหน่อยสิ เขากับแม่เหรอเจอกับแม่นะครับ รักนะจ๊ะมอยรา ขอบใจนะจ๊ะริมทารา ริมทารานามปากกา โอ้โห จะหล่อทุกมุม ถึงอาจารย์ตริน หวังว่าอาจารย์จะสบายดี ผมย้ายมาเป็นปลัดอำเภอที่นาดอนได้สักพักแล้ว และได้ริเริ่มโครงการสหกรณ์หมู่บ้าน เพื่อการศึกษาที่นี่ตามแนวทางของอาจารย์ ผมได้จดหมายจากนุชป้านุ่ม และลุงอีวาน สบายดีอยู่ที่อเมริกา มีนุชคอยช่วยดูแล นุชได้กรีนการ์ดแล้ว ในฐานะบุตรบุญธรรมตามกฎหมายของลุงกับป้า และจะเรียนจบ Community College ปีนี้ นุชบอกว่าถ้าได้งานทำแล้ว จะขอผ่อนจ่ายคืนค่าเล่าเรียน และค่าเครื่องบิน ที่อาจารย์ช่วยกรุณาออกให้ โอ้ ผมยังได้พบเพื่อนเก่าอยู่บ้าง นานๆครั้งนรงค์เปิดร้านตัดสืบเป็นของตัวเอง ขยายกิจการจากร้านของเตี่ยที่พาหุรัตน์เดี๋ยวนี้ใครๆก็ต้องตัดสูตรกับนรงค์เทเลอร์ ที่ว่ายังคงสู้ร่วมกับพวกน้องๆนักศึกษา หลังเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นักศึกษาหลายกลุ่มยิ่งรวมตัวกันมากขึ้น ดูเหมือนว่าสถานการณ์กำลังจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ก็ได้แต่หวังว่าที่ว่าจะพาทุกคนไปถึงจุดนั้นได้สำเร็จ พวกเราผ่านอะไรมาด้วยกัน แม้สุดท้าย จะเลือกเส้นทางที่ต่างกัน ฉันชอบกับโอเลี้ยงถูก แต่มิตร มาก ภาพก็ยังคงอยู่เสมอ เวลาเราไปเยี่ยมวิกเตอร์ที่สถูปก็จะเห็นปลาท่องโกที่คุณธนาคมเอามาวางไว้ เขาบอกว่าอาจารย์ฝากให้ช่วยทำทุกวันพระ สุดท้ายนี้ผมขอบคุณอาจารย์ที่ริเริ่มโครงการสหกรณ์หมู่บ้าน เพื่อการศึกษา และกราบขอบคุณท่านไกรเลิศสำหรับทุนสนับสนุน ผมเคยลังเลว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริงหรือไม่ แต่วันนี้ผมเห็นแล้วว่ามันเป็นไปได้ และผมจะดูแลมันให้ดีที่สุด วุฒิ 12 ธันวาคม 2514ร้องไห้กับจดหมายวุฒิ Ah, j'oublie. Il y a un petit colis pour อุ้ยมียายหรือเปล่า Maxine มอยล่า อ๋อหาเจ๊มอยล่าส่งหรือเปล่า นี่ไง ริมทารา ตรีนลองอ่านดูสิจ๊ะ ฉันว่าเล่มนี้มันเลิศมาก แล้วเหมาะกับเธอมากเลยล่ะ อ่านแล้วเธอจะวางไม่ลง คิดถึงนะจ๊ะ มอยรา จันคราม ริมทารา โ
อินดิโกมูน คืนนี้ แสงจันทร์สีครามลอยเด่นอยู่บนฟากฟ้า ผมตัดสินใจเปิดกล่องใบเล็ก ที่ผมเก็บความหวังไว้ในนั้น ผมเคยคิด ว่าการรักษาสัญญาและไม่พูดอะไรเลย คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมทำได้ ในวันนั้น วันที่เด็กหนุ่มคนนั้นบุกเข้ามาหาผม เขาถามผมว่า พี่รักเขาจริงหรือเปล่า รัก งั้นพี่สัญญากับผมได้ไหมว่าพี่จะดูแลเขาให้ดีที่สุด กูสัญญา เดี๋ยว ไม่ต้องบอกพี่ตริน ไม่ต้องบอกเขาเรื่องนี้ อยู่กับเขา อย่าให้เขาต้องมา เขาไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้ ดูแลพี่ตรินด้วย สัญญาได้ไหม และนั่นคือเหตุผล ที่วันนั้น ผมตัดสินใจแบบนั้น ขอโทษนะ ที่รักษาสัญญาแล้วไม่ได้สักข้อ ผมเคยมองดูคนที่เดินจากไป ผมเคารพทุกการตัดสินใจของพวกเขา แต่วันนี้ผมขอเลือกเคารพเสรีภาพของตัวเองบ้าง ผมเลือกที่จะอยู่ เลือกที่จะยืนหยัดและเลือกที่จะรัก ผมจะไม่ปล่อยให้ทุกสิ่งเลือนหายไปในความเงียบอีกต่อไป และหวังว่าใครคนนั้น จะยังคงรับฟังเสียงของผมอยู่ ผมยังเชื่อเสมอ ว่าไม่มีคืนใด ที่จะมืดมิดตลอดไป The moon always shine The moon always shine โอ้โหแต่ละคนคือสมัยก่อนที่ต้องโทรศัพท์บ้านอะสมัยก่อนไม่มีมือถือคือแบบ Hey,จะดูแค่ตรงนี้ออมไทยลองเอาคุณไปดูวิดีโอจามยองสิบไป โถไม่ได้กูบินเลย วันนี้ลาสกายที่สะพานพรมนะ สวยจริงๆด้วย เราเซ็นให้ไหม ทำไมไม่บินมาแต่แรกลูกเราต้องส่งนิยายมาก่อนต้องส่งนิยายมาก่อน ไม่อยากให้หนังสือมีโรง ถ้าเป็นของแม่อ๋อยินดีที่ได้รู้จัก อ๋อ ผมตริน อ๋อผมริมทารา ผมธันวา
เขาเป็นจูบทักทายฝรั่งเศสเขาจูบทักทายเขาแบบไม่ได้อะไรใช่ไหมฝรั่งเศสเขาจูบทักทายใช่ไหม เรนพารายชีวิตไม่เคยบอกเราว่าอีกฝั่งของพระจันทร์มีอะไร แต่การได้กล้าข้ามมาดูด้วยตัวเอง คือความงดงามที่สุดของการมีชีวิต หัวหิน กันยายน 2568 นั่นธันวาตรินบางทีการกล้าที่จะเสี่ยงก็พาเราไปพบความสุขที่คาดไม่ถึงชีวิตก็เป็นแบบนี้เซลาวี สปอนหรือเปล่าเซเลบโอเคครับกลับมาถึงสถานที่ห้องของเราแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมา recap กันเนาะกับตอนจบนะฮะของชาย The Series EP ที่ 8 นะครับผม Final EP ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่ขอพูดประโยคนี้ก่อนแล้วกันนะนี่มันไม่ใช่งานที่เรียกว่างานทั่วไปแล้วนี่มันคือบอกเลยตลอดทั้งหมดที่ซีรีส์ส่งมาให้เรานะฮะนี่มันคืองานรางวัลเนี่ยมันคืองานที่ต้องไปเข้าชิงรางวัลนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่ในหมวดของ BL ไม่ได้อยู่ในหมวดของเกย์ไม่อยู่ใน LGBT มันควรจะอยู่ในหมวดของแบบเหมือนกับซีรีส์ทั่วไปอ่ะที่เขาจัดแบบ Emmy Award ที่เอาซีรีส์ LGBT เข้าไปอยู่ในตารางแข่งขันได้คือเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันสามารถจะชนได้ทุกช่องชนได้ทุกไทป์ชนได้ทุกรูปแบบอะครับในสิ่งที่เขานำเสนอมานะไม่ว่าจะเป็นงานนักแสดงงานบทงานภาพคือจะแปลกใจมากถ้าสมมติว่าแบบอย่างรางวัลนาตราชที่เป็นรางวัลเกี่ยวกับเรื่องของละครอย่างเงี้ยจะไม่มีเรื่องนี้เข้าไปอยู่ในการช่วงชิงรางวัลใดๆเลยเรารู้สึกว่าชายให้คุณค่าแบบนั้นกับวงการบันเทิงไทยครับแล้วก็วงการทำละครและวงการทำซีรีส์ไทยคืองานของเขามันคุณภาพมากนะครับผมรวมถึงสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยมันมีความเป็นแบบมันมีความเป็นอาร์ตมันมีความเป็นมันไม่ได้ย่อยยากมันย่อยง่ายมันมีความเป็นแบบตัวของความเป็นมนุษย์ในนั้นสูงมากบทที่เขียนมาอย่างละเมียดมากรวมถึงสิ่งที่เขานำเสนองานภาพและการแสดงที่แบบแต่ละคนแสดงกันแบบถึงใจมากคือนักแสดงแค่ตัวประกอบอะครับคือเหมือนไม่ใช่นักแสดงหลักอะอย่างน้องมีโออย่างเงี้ยนะฮะหรือคนที่เล่นเป็นกลุ่มเด็กมหาลัยเนี่ยไม่ใช่ตัวละครหลักในเรื่องเลยแต่ทุกคนกับมีบทที่มันทรงพลังแล้วมันก็สตรองมากๆแล้วเขาก็เล่นและถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆด้วยความรู้สึกคือแบบอยากจะแบบ standing ovation อะคือตบมือให้เลยอะครับผมคือแบบนี่คืองานที่แบบเป็นงานที่เนียบและเป็นงานที่ดีมากๆชิ้นหนึ่งเลยนะฮะไม่รู้จะหาคำไหนมาชมแต่ต้องบอกเลยว่าเขาได้ยก Beyond Cloud อ่ะได้ยกบาร์มาตรฐานของการทำละครหรือซีรีส์วายหรือว่าซีรีส์เกย์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วอ่ะมันไม่ใช่ระดับของการที่ต้องมานั่งแบ่งแยกแล้วว่าอันไหนคือซีรีส์ชายหญิงอันไหนคือซีรีส์เกย์แต่คุณน่ะคือทำให้เห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ในช่องไหนอ่ะคุณได้ยกมาตรฐานของความเป็นละครและซีรีส์ไทยอ่ะขึ้นไปอีกระดับแล้วอ่ะคือไม่ว่าอยู่ในช่องไหนก็ต้องยอมรับความเป็นซีรีส์ของชายอะครับผมคือเขาทำออกมาได้ถึงแบบเบอร์นั้นคือพี่รู้สึกว่าโหมันแบบเก่งมากแล้วมันก็เจ๋งมากๆฮะอีกอย่างหนึ่งคือที่ต้องบอกก็คือว่าตัวซีรีส์ครับผมเขารู้สึกคือเขาสามารถที่จะเล่าเรื่องยากๆให้มันอยู่ในระดับที่มันพอดิบพอดีคนดูเข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ต้องแบบว่ามันได้ลึกหรือลงดีเทลมากจนเกินไปขนาดที่แบบโหต้องแบบเป็นหนังซีรีส์การเมืองจะต้องเป็นอะไรแบบนั้นมันอยู่ในจุดที่พอดิบพอดีแล้วมันก็แตะในจุดที่คิดว่ามันไปถึงได้แค่นั้นน่ะมันไปแบบแตะในเรื่องการเมืองแตะในเรื่องของทหารแตะในเรื่องของการใช้ชีวิตแต่มันแตะในแบบที่แบบคือเส้นมันมีแค่นั้นนะฮะคอนดิชันเงื่อนไขในชีวิตของการทำซีรีส์มันได้แบบนี้หมายความว่า
มันไปกว่านี้ไม่ได้มันไปกว่านี้มันจะโดนละมันจะมีปัญหาละเขาแตะเส้นถุงสูงสุดได้ทุกแบบทุกมิติอะความรู้สึกคือนี่คือแบบสิ่งที่ชายเขาทำนะฮะโดยเฉพาะ EP นี้มันเห็นได้ชัดมากว่าเขาพูดถึงเรื่องอำนาจของทหารอำนาจของพาร์ทการเมืองนะอำนาจของการตัดสินใจชีวิตของความเป็นคนคือเขาแตะแบบถึงทุกตึกถึงทุกบาร์เขารู้สึกโหมันซีรีส์ได้ทำงานได้ขนาดนี้มันได้ทำได้ดีขนาดนี้ต้องชื่นชมนะครับผมทั้งทีมงานคนเขียนบทคอสตูมนักแสดงทุกท่านที่แบบสรรสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาพูดถึงคอสตูมเธอรู้สึกว่าเห็นไหมเธอรู้ว่า8 EP อ่ะมันไม่ได้ง่ายนะฮะชุดทหารในสมัยนั้นกับชุดทหารสมัยนี้ก็คนละสีกันชุดตำรวจก็คนละสีกันนะหลายๆอย่างมันมีดีเทลสูตรสมัยก่อนมันก็คนละคอปกกันแต่สูตรมันอาจจะต้องสั่งตัดใหม่แล้วแต่ทหารนะครับจะไปหาสีที่ให้มันเหมือนกันนะมันไม่ง่ายชุดปาร์ตี้ของคนอีลิทสมัยก่อนเขาแต่งกันยังไงมันไม่ง่ายนะฮะการมันต้องเอาผ้ามาทอเองมาย้อมสีเองด้วยซ้ำพี่แฮมมองว่าเพื่อจะให้ได้ชุดหนึ่งขึ้นมาเพราะมันไม่มีใครผลิตสีแบบนี้แล้วมันไม่มีใครผลิตชุดทหารแบบนี้แล้วมันต้องมาย้อมเองอะคะอันนี้คือความยิ่งใหญ่ความเก๋ของคอสตูมที่แบบเขารังสรรค์ออกมารวมถึงเพลงในซีรีส์คือคุณทำแบบคุณส่งเพลงประกวดได้ไม่พอนะครับผมเพลงมันมีความหมายการที่เราจะใช้เพลงสักเพลงนึงในการเล่าเรื่องครับเพลงมันต้องมีมีนิ่งในการที่จะใส่ลงมาแล้วมันดันให้เรื่องมันมีความหมายมากยิ่งขึ้น EP นี้เสนอเพลงนะครับผมที่เป็นเพลงที่เพิ่งเปิดออกมานั่นคือ Beyond the Cloud ซึ่งแบบในเรื่องเหมือนแต่งโดยนรันเนาะแล้วก็มาแต่งทำนองโดยตัวของไกรเลิศแต่มันคือเพลงที่แบบโคตรจะถูกแต่งออกมาแล้วแบบมันส่งเรื่องใน EP จบได้ดีมากๆตอนนี้ปล่อยเพลงแล้วนะครับไปลองฟังกันได้ Beyond the Cloud คือถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มันดีในทุกๆมิตินะฮะอันนี้คือคำที่รู้สึกว่าอยากจะชื่นชมก่อนเลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แล้วสำหรับรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือซีรีส์ที่พี่แฮมไม่อยากจะแบ่งช่องกับมันแล้วอ่ะมันคือซีรีส์ที่คู่ควรอ่ะแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนที่รู้สึกหรือได้ดูอ่ะรวมถึงผู้จัดหลายๆคนนะแล้วว่ามันต้องเริ่มตระหนักแล้วว่าบางทีวงการซีรีส์วงการ BL ไทยวงการซีรีส์เกย์ของไทยอย่างเงี้ยบางทีเราจะเอามาแค่ขายเซอร์วิสคู่จิ้นอย่างเดียวไม่ได้ละคือคุณน่ะต้องยกบาร์ตัวเองให้สูงขึ้นระดับมาตรฐานแล้วกันเรียกว่ามาตรฐานเพราะตอนนี้สิ่งที่เขาทำไว้เป็นท็อปแรงค์มันสูงขึ้นไปเยอะมากแล้วอ่ะคือขอระดับมาตรฐานที่คุณไม่ดูถูกคนดูแล้วรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้คือไม่มีตรงไหนดูถูกคนดูเลยเขาทำออกมาได้เหมือนแบบบางคนอาจจะบอกว่าดูยากนะแต่สำหรับพี่แฮมมองว่าสิ่งที่เขาทำออกมาคือเขาตั้งใจกับมันทุกจุดจนรู้สึกว่าทีมงานคนทำผู้จัดอ่ะไม่เคยดูถูกคนดูเลยว่าคนดูจะโง่คนดูต้องไม่รู้แน่ๆเลยคนดูต้องไม่คิดหรอกคนดูต้องไม่ได้บอกคนดูต้องไม่รู้เรื่องนี้หรอกคงไม่ได้มาสงสัยเรื่องแบบนี้หรอกคือทุกจุดมันคือความเรียวที่เขาใส่ลงมาโดยที่เขารู้ว่าคนดูมันต้องมีคนที่รู้และไม่รู้แต่เขาอ่ะให้เกียรติว่ามันจะต้องมีคนที่รู้นะแล้วคนที่รู้จะต้องไม่บอกเขาว่าเขาอ่ะทำผิดคนที่รู้จะต้องไม่บอกเขาว่าเขาทำไม่ถูกคือมันจะไม่มีคำนั้นนะนี่คือการที่เขารู้สึกว่าเขาเคารพคนดูในทุกๆกลุ่มที่จะดูซีรีส์เขาเคารพในทุกช่องทุกๆความรู้สึกแล้วกันที่จะได้รับสัมผัสกับซีรีส์ของเขาเรารู้สึกว่านี่คือความตั้งใจมากๆของทีมงานซึ่งมันใช้คำว่า passion นะครับคือใจรักเนาะ passion คือใจรักเนาะมันไม่ใช่คำว่ารักในงานมันไม่ใช่คำว่าอยากจะทำในงานไม่ใช่คำว่าฉันหวังของความสำเร็จหวังเป้าหมายหวังแบบความยิ่งใหญ่หวัง engagement ไม่ใช่อันนี้คือฉันอยากจะทำฉันมีใจรักที่จะทำฉันเลยเลือกที่จะรังสรรค์สิ่งนี้ออกมาหรือเมื่อฉันตัดสินใจจะทำแล้วอ่ะฉันขอทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่มันเป็นไปได้มากที่สุดแล้วมันเป็นจริงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนี้คือแบบ Beyond Cloud ครับตบมือเลยและชอบวิสัยทัศน์ของคุณปอนมากนะครับผมแล้วก็ทีมงานทุกคนมากรู้สึกว่ามันเป็นวิชั่นที่มันตรงกันและทีมงานทุกคนก็ไปในทิศทางเดียวกันและมันรังสรรค์สิ่งดีๆแบบนี้ออกมาทำไมต้องชมเยอะขนาดนี้ทุกคนเห็นตอนจบทุกคนคงแบบคงเห็นแล้วแหละว่าสิ่งที่เขาทำมันขนาดไหนเราขอพูดที่คู่หลักของเราก่อนแล้วกันเนาะธันวากับตรินเนี่ยเส้นทางของมันก็คือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นตัวธันวา EP นี้นำเสนอในเรื่องของการที่ว่าเขาทิ้งทุกอย่างแล้วเขาไม่เอาอะไรแล้วเขาสูญเสียความรักจากตรินไปแล้วพอแล้วจะเห็นว่าธันวาเป็นเหมือนกับตัวละครที่เราเคยเห็นในช่วงประมาณ EP กลางๆที่เขาจะไม่ไปง้อตรินนะเขาจะไม่หาตรินนะขณะที่ตรินเนี่ยก็รอให้เขามาหาแต่ธันวาเขาเป็นคนที่เขาเชื่อมาเสมอไงฮะว่าเมื่อเขา
เขาเคารพการตัดสินใจของคนอื่นและเขาก็เลือกว่าทุกคนมีอำนาจในการตัดสินใจหมดและทุกคนมีสิทธิ์ในการตัดสินใจเลือกทางเดินของตัวเองในเมื่อตรินเลือกทางเดินแบบนั้นแล้วในเมื่อตรินเลือกที่จะเป็นแบบนั้นแล้วเลือกที่จะทิ้งเขาแล้วเลือกที่จะโกรธเขาปล่อยให้ตรินเลือกที่แบบนั้นโดยที่เขาไม่ได้ไปยื้อหรือไปรั้งเอาไว้และตัวเองกลับเก็บความเจ็บปวดนั้นมันลงกับที่ตัวเองนี่คือสิ่งที่เขาคิดเนาะเพราะมันอาจจะเกิดจากปมด้อยในตัวเขาที่เขาเคยปล่อยให้แม่เขาฆ่าตัวตายแล้วก็เขารู้สึกว่าสิ่งที่แม่เขาตัดสินใจไปมันคือสิ่งที่ดีที่สุดในเวลานั้นที่แม่ตัดสินใจแล้วเขาก็เลยปล่อยให้มันเกิดสิ่งนั้นขึ้นโดยรู้สึกว่าเขาเคารพการตัดสินใจของแม่เขามันทำให้ตัวเขาเคยชินกับการที่เคารพในการตัดสินใจของคนอื่นโดยที่ไม่ทักท้วงไม่ไปพยายามจะขยันขยอให้ตัวตรินกลับมาหาเขาไม่ไปง้อไม่ไปอะไรเลยแต่กลับจมดิ่งอยู่กับความรู้สึกของตัวเองและความรักที่มันเฉลยมาใน EP นี้ก็คือว่าวิกเตอร์ก็ขอเขาเหมือนกันว่าอย่าไปบอกพี่ตรินเลยช่วยดูแลพี่ตินให้พี่ตินอยู่ในที่ที่ปลอดภัยด้วยแต่นั่นแหละฮะเขาผิดสัญญากับทางวิกเตอร์แล้วก็ผิดสัญญากับทั้งตัวตรินที่เขาไม่สามารถจะปกป้องตรินได้สิ่งนี้มันทำให้เขารู้สึกเสียใจมากๆนะฮะแต่นั่นแหละเหมือนที่พี่มายสัมภาษณ์เอาไว้ก็คือว่าเราในการมีพลังในการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งคือเราต้องมีข้างหลังที่แข็งแรงก่อนนั่นคือครอบครัวและ EP นี้ก็นำเสนอแบบนั้นค่ะนั่นคือข้างหลังที่แข็งแรงของเขานั่นคือครอบครัวและคุณพ่อของเขานั่นแหละคือคนที่ทำให้ตรินทำให้ผู้หญิงไม่ใช่ตรินธันวากลับขึ้นมามีพลังใจอีกครั้งหนึ่งธันวาตอนแรกไม่เอาอะไรแล้วครับทิ้งทุกอย่างไว้พั่มเพลอร้อยดวงดาวแล้วครับผมเหมือนกับเป็นดาวที่คืนที่ดาวเต็มฟ้าแต่นี่คือคืนที่ดาวเต็มพื้นพับกระดาษเป็นรูปดวงดาวเป็นหมื่นดวงพั่มเพลอเสพยาเพื่อคิดถึงเขาตัวของสุชาพยายามจะมาเตือนนะครับผมมีความเป็นแบบพี่ออกมาจากตรงนี้ได้แล้วพี่ต้องลุกขึ้นมาได้แล้วแต่ก็เปล่าประโยชน์แต่คนที่มันดึงเขาขึ้นไปได้นั่นคือพ่อของเขามันจะได้เห็นว่าความรักของครอบครัวสำคัญแค่และลูกชายที่ต้องการความรักจากแม่ที่สูญเสียแม่ไปแม้จะตัวเองจะยอมรับในการตัดสินใจของแม่แต่ตัวเองลึกๆก็ยังคิดถึงแม่และอยากให้แม่อยู่ข้างๆอยู่แล้ววันนี้คุณพ่อได้มารับหน้าที่นั้นแทนคุณแม่เดินเข้ามาหาเขาและกอดเขาและปลอบประโลมเขาส่วนหนึ่งก็เพราะว่าคุณพ่อคิดได้ด้วยคำพูดของสรสวดีที่ทิ้งท้ายไว้ด้วยในหนังสือพิมพ์เนาะเดี๋ยวเขาจะกลับไปตรงนั้นแต่นั่นแหละคุณพ่อคิดได้แล้วว่าบางครั้งเนี่ยเขาต้องก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดบางอย่างแล้วก็ต้องก้าวข้ามผ่านจุดที่เป็นว่าจุดมืดของดวงจันทร์ไปสู่ด้านสว่างของดวงจันทร์สักทีบางครั้งการที่เราเลือกในทางที่มันเจ็บปวดกว่าทางที่มันตรงกันข้ามกว่าที่เราคิดบางครั้งมันอาจจะดีกว่าก็ได้ในเส้นทางเดินของเราเพราะว่าทุกๆครั้งเราไม่ได้มีแค่ทางเลือกเดียวหากเราสามารถกำหนดทางเลือกอื่นได้ในชีวิตมันอาจจะดีกว่าไหมอันนั้นคือสิ่งที่สรสวดีตั้งคำถามในคอลัมน์นะฮะแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นและก็ทำให้คุณพ่อคิดได้ว่าบางครั้งเขาอาจจะต้องเข้าไปหาลูกเขาในเวลาที่เหมาะสมหรือในบางเวลาที่รู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไปแล้วเขาทะเลาะกับลูกเขาแบบนี้เนาะเรื่องพยายามจะบอกว่าบางทีการที่คุณเดินออกมาหรือคุณยืนอยู่คนละเส้นทางกันเนี่ยเป็นคู่ขนานกันมันไม่ได้หล่อให้ประโยชน์อะไรเลยบางครั้งมันน่าจะมีทางอื่นมากกว่าที่คุณเลือกเดินได้สุดท้ายพ่อก็เลือกที่จะมาหาลูกนะครับผมแล้วก็มาพาลูกขึ้นไปแล้วก็สุดท้ายตัวธันวาเองก็ยอมกลับไปกับคุณพ่อแล้วก็คุณพ่อมีนิยายที่คุณแม่แต่งค้างเอาไว้เลือกที่จะให้ธันวาอ่านนะพอธันวาได้อ่านนิยายเนี่ยก็จะเห็นว่าแม่คิดแบบไหนแม่พูดถึงเรื่องดวงจันทร์พูดถึงเรื่องแสงสว่างของดวงจันทร์ด้านมืดด้านสว่างจนมาถึงจบที่ประโยคที่ว่าเหมือนกับว่าแม่ยังแต่งไม่จบแต่แม่กำลังพูดถึงว่าดวงจันทร์มันแบบมีแง่มุมไหนอีกบ้างลูกก็เลยเลือกที่จะเอาเรื่องนั้นมาแต่งต่อในสไตล์ของลูกเองแล้วก็เล่าเรื่องของตัวเองลงไปในนิยายเรื่องนั้นเรื่องที่ตัวเองพบเจอคนที่ตัวเองรู้สึกชื่นชมพบเจอความรักพบเจอเรื่องราวที่ผ่านมาพบเจอเหตุการณ์ที่วิกเตอร์เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เดินมาถามเขาว่าเขารักคนหนึ่งจริงหรือเปล่าแล้วเขาก็ตอบกับคนนั้นไปว่ารักจริงทุกอย่างมันถูกร้อยเรียงผ่านตัวอักษรทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมีเป้าหมายในชีวิตใหม่ส่วนหนึ่งก็คืออยากจะเปลี่ยนแปลงอดีตที่เขาเคยผิดพลาดไว้นะฮะสองคือเขาอยากจะแต่งนิยายของคุณแม่ให้สำเร็จในรูปแบบของเขาในเส้นเรื่องของเขาโดยใช้หน้าปากกาว่าริมทาราและในที่สุดเขาก็แต่งเสร็จครับใช้เวลา2 ปีนิยายเรื่องนั้นมอยร่านำส่งไปที่ต่างประเทศเพราะว่าตรินตอนเนี้ยต้องหนีไปอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับผมโดยมีธนาคมเนี่ยช่วยเหลือให้ทำงานที่กระทรวงต่างประเทศพอนิยายถูกส่งขึ้นไปพอตรินได้อ่านตรินก็รับรู้ได้ทันทีค่ะว่านี่มันคือความรู้สึกของคนหนึ่งที่เขานึกออกทันทีว่าคือใครนะพยายามจะติดต่อกลับมาที่เมืองไทยว่า
ฉันอยากจะคุยกับตัวของธันวาเหลือเกินแต่ก็ไม่มีใครรับสายแล้วสิ่งที่มันก็เกิดขึ้นก็คือธันวามาหาเขาถึงที่ปารีสครับแล้วก็ได้มาเจอกับเขาแล้วก็ได้มาหาเขาได้มาคุยกับเขาด้วยตัวของตัวเองได้มาให้เขาจูบได้มาให้เขากอดนะฮะคือก่อนที่ธันวาจะมาถึงจุดเนี่ยธันวาได้พูดแล้วไงว่าเขาจะไม่ได้เป็นแบบคนเดิมอีกแล้วที่ปล่อยให้ใครได้มีอิสระในการคิดว่าคุณจะทำอะไรเหมือนที่เขาปล่อยให้ตัวของรินเลือกที่จะมาอยู่ปารีสโดยที่เขาไม่ได้ห้ามหรือทักท้วงอะไรเลยแต่ครั้งนี้เขาจะทักท้วงและเขาจะไม่ทำแบบเดิมอีกต่อไปก็เลยเลือกที่จะมาหาตัวของรินที่ฝรั่งเศสและก็ขอที่จะมารักรินนะครับผมมันคือผิดไปจากที่เขาเคยเป็นผิดไปจากนิสัยของเดิมๆเพราะว่าวันนี้เขาจะสู้เพื่อความรักแต่ก่อนที่จะไปสู้เนี่ยอย่างน้อยๆเขาต้องมีอะไรบางอย่างไปให้ตรินเห็นน่ะนั่นคือการที่เขาแต่งนิยายเรื่องนึงเพื่อเล่าบรรยายความรักของเขากับตรินผ่านนิยายเล่มนี้และพอตรินได้อ่านมันก็คือทุกตัวอักษรมันคือความรักที่ธันวามอบให้อ่ะแล้วก็ร้องไห้แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็จับมือกันไป Beyond the Cloud ครับไปดูวานิลาสกายด้วยกันที่ปารีสแล้วก็จับมือข้ามเข้าไปตามชื่อเพลงคือ Beyond the Cloud คือไปสู่ท้องฟ้าที่มันไกลออกไปเราชอบฉากจบมากๆนะที่ตัวของธันวาและตรินน่ะเป็นแบบเวอร์ชันแก่แล้วก็นั่งอยู่ริมทะเลคนหนึ่งดีดกีตาร์คนหนึ่งก็แบบนั่งชิวๆแล้วก็ยื่นมือมาจับมือกันในกันยายน2568ก็คือผ่านมาอีก56 ปีต่อมาพวกเขาก็อายุประมาณ80 กว่าแล้วก็เป็นคนแก่ที่สวมแหวนให้เราเห็นแสดงถึงว่าเขาเป็นตัวแทนของความรักที่สุดท้ายแล้วเขารักยืนยงรักอยู่ด้วยกันมาและรักด้วยกันมาตลอดจนถึงปัจจุบันแล้วก็ได้สมรสเท่าเทียมในวันที่ยุคนั้นมันไม่ได้รับการยอมรับมันเป็นไปไม่ได้แต่วันนี้เขาอยู่และอยู่ด้วยกันมาใช้ชีวิตด้วยกันมาประคับประคองกันมาจนถึงวันนี้ที่ทุกอย่างมันไปตามถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็แต่งงานกันถูกต้องตามกฎหมายเราว่ามันเป็นตัวแทนของความรักในรูปแบบที่มันเป็นไปได้ไม่ว่าจะที่ใดก็ตามไม่ว่าอุปสรรคมันจะมากมายแค่ไหนก็ตามแต่เมื่อความรักนั้นมันสามารถที่จะไปต่อได้ยาวๆมันแสดงถึงความมั่นคงในหลายอย่างและอีกอย่างหนึ่งคือตัวของตรินน่ะรับไม้ต่อจากคุณอามาเพราะคุณอาบอกว่าช่วยใช้ชีวิตในเรื่องของความรักที่ฉันใช้ไม่ได้ความเป็นความรักแบบชายอ่ะแทนฉันทีซึ่งตรินก็ทำตามที่สัญญาเรียบร้อยครับก็คือเขารักคนคนหนึ่งสุดหัวใจแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่าที่สุดและก็อยู่ด้วยกันมายันแก่จนถึงวันนี้เราก็บอกมันเป็นตอนจบที่มันโคตรจะคอมพลีทมากๆเลยแล้วมันก็ตอบทุกอย่างเลยว่าอันนี้คือการรอคอยและความรักบางครั้งมันก็ต้องใช้เวลาและความรักบางครั้งมันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองการที่คุณแยกจากกันไปมันไม่ใช่ทั้งหมดแต่การที่คุณกลับมาคืนดีกันและเข้าใจกันแล้วเดินทางไปด้วยกันนั่นต่างหากคือเส้นทางที่พวกเขาทั้งคู่เลือกแล้วว่าจะไปด้วยกันเราว่าโคตรจะสวยงามเลยอะฮะแต่ทีนี้พอเราพูดถึงแบบนี้ทำไมตรินถึงเลือกแบบนี้เพราะตรินเขาต้องรับไม้ต่อจากคุณอาครับเรื่องมันพูดถึงใน EP นี้ในพูดถึงเรื่องของพาร์ทของไกรเลิศนรันและก็เทวี EP เราเศร้ามากถูกไหมครับผมไกรเลิศก็คือไม่ยอมในสิ่งที่ประชาทำและไกรเลิศก็เคยเลือกที่จะออกมาแล้วก็บอกกับทุกคนว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดและก็ประชาเป็นคนสั่งเขาแต่ก็นั่นแหละครับการที่เขาบอกแบบนี้ทำให้กองทัพเสียหายกองทัพก็เลือกที่จะกำจัดไกรเลิศออกไปและประชาก็ใช้เส้นสายของตัวเองกับท่านนายกในการที่จะบีบให้ไกรเลิศออกไปแล้วก็ป้ายทุกอย่างเป็นเรื่องของไกรเลิศแทนโดยใช้ตัวประกันมาขู่นั่นคือคลิปเสียงนั่นเองนะแล้วก็เอาคลิปเสียงทำลายทิ้งนะแล้วก็เลือกที่จะว่าโจมตีนะฮะแล้วก็ให้ใส่ข่าวว่าตัวของไกรเลิศเนี่ยร่วมมือกับนักศึกษาแล้วก็เป็นพวกเดียวกับตัวของหลานของตัวเองซึ่งมีความเกี่ยวโยงกับนักศึกษาแต่นั่นแหละครับคนที่เป็นภรรยาเมื่อสามีตกที่ลำบากก็ต้องช่วยเหลือถูกไหมฮะเทวีก็เลยเลือกที่จะช่วยเหลือตัวของไกรเลิศโดยการที่ว่าเขาอ่ะผู้หญิงอะเนาะเรามีความลับอยู่แล้วและผู้หญิงเราก็จะมีความร้ายในตัวเองอยู่แล้วโดยที่เราไม่ได้บอกใครเพราะความลับคืออาภรณ์ครับและเซนส์ของผู้หญิงนั้นน่ากลัวเสมอผู้หญิงรู้เสมอว่าคุณมอยราก็น่าจะมีความลับบางอย่างเพราะคุณมอยราเคยบอกว่าที่โรงแรมพาราดิโซไม่เคยมีความลับสำหรับฉันมันเป็นคำใบ้เบาๆแต่มันกำลังจะบอกว่าคุณมอยราติดกล้องวงจรปิดไปทุกที่เลยในยุคสมัยนั้นเนี่ยกล้องวงจรปิดมันคงแพงมากครับกล้องที่คุณจะมาอัดอะไรแบบนี้วิดีโอมันใช้เงินเยอะมากก็คือมอยราทุ่มเทกับสิ่งนี้มากแล้วก็ความลับคืออาภรณ์นะฮะความลับคือของอาวุธชั้นดีมันมอยราก็เลยมีคลิปตอนที่ประชาคุยกับตัวของไกรเลิศไว้เมื่อตัวของเทวีซึ่งขอความช่วยเหลือพี่ๆไม่ได้เลยไปขอความช่วยเหลือของมอยราแล้วมอยราก็ช่วย
ก็เลยมีหลักฐานขึ้นมาแล้วเขาทำให้ประชาต้องไปอยู่ในคุกของทหารแทนและไกรเลิศก็ถูกปล่อยตัวออกมาเพราะว่าสิ่งที่มันเห็นก็คือประชาเป็นคนสั่งไม่ใช่ไกรเลิศเป็นคนสั่งสุดท้ายด้วยความร้ายของเทวีก็คืออะไรจ๊ะเมื่อคุณฆ่าวีระของฉันให้ตายด้วยเชือกที่มัดคอประชาก็ตายด้วยเชือกที่มัดคอในคุกเช่นเดียวกันน่ากลัวไหมความร้ายของเทวีมากกว่านั้นคืออะไรเมื่อเทวีช่วยสามีของตัวเองออกมาแล้วสามีก็รู้สึกว่าโอเคฉันมีอิสระละและฉันตัดสินใจอย่างหนึ่งที่ฉันไม่กล้าตัดสินใจมาตลอดทั้งชีวิตนั่นคือการที่ฉันจะออกจากการเป็นทหารแล้วก็ย้ายไปอยู่ในต่างประเทศอยู่กับคนที่ฉันรักแล้วก็กะว่าจะอยู่กับนรันนะฮะตอนที่เขาตัดสินใจประกาศออกไปว่าฉันเป็นแบบคนกระทำอ่ะคนที่รู้สึกผิดอ่ะนรันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะกล่าวแบบนี้นรันก็รู้สึกมองเขาด้วยแบบโหแบบด้วยสายตาที่วอวอนเนาะและพอรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้เมื่อไกรเลิศถูกปล่อยออกมาอนาคตของเส้นทางความรักมันดูภาพที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นหมดเลยจะเป็นไปได้หากไกรเลิศสามารถที่จะเลิกกับเทวีได้แต่เรื่องก็นำเสนอด้วยว่าความจริงมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นฮะเรื่องเนี่ยพยายามจะบอกในเชิงของการที่ว่าเทวีอ่ะเป็นคนที่เลือกตัวของไกรเลิศตั้งแต่ต้นแล้วไม่ใช่พ่อของไกรเลิศเลือกนะเทวีรักไกรเลิศอยู่แล้วเรื่องอาจจะไม่ได้ขยี้ลงไปว่าเทวีรักไกรเลิศได้ยังไงมันอาจจะเป็นรักแรกพบบางอย่างก็ได้แต่เมื่อเทวีเลือกคนนี้แล้วและเทวีก็ตัดสินใจแล้วถามว่าเทวีรู้ไหมว่าไกรเลิศเคยเป็นแฟนอัศวินรู้นะฮะแต่ก็ยังเลือกที่จะคบกับไกรเลิศแล้วก็แต่งงานกันอาจจะเป็นการบีบบังคับให้ไกรเลิศแต่งงานเนื่องจากว่าอำนาจของคุณพ่อเนาะแต่พอแต่งงานแล้วเนี่ยก็นั่นแหละค่ะก็เห็นเหมือนที่ทุกคนเห็นไม่ได้มีความรักต่อกันเลยแล้ววันนี้ตัวของเทวีก็รู้เหมือนกันว่าไกรเลิศไปมีน้อยหรือมีชู้กับการที่มีนรันอยู่นะผมแต่เทวีก็ไม่เคยว่าอะไรแต่ในวันนี้เมื่อคุณจะหนีไปอยู่ต่างประเทศด้วยกัน2คนมันไม่ใช่เวลามันคือถึงสิ่งที่มันคือสิ่งที่ฉันควรจะบอกสักทีแล้วว่าฉันรู้ความรักของเธอมาตลอดและฉันช่วยเธอให้ไม่ติดคุกก็เป็นฉันนะที่ไปหาคุณมอยราแล้วหาหลักฐานมาช่วยเธอมันมีความทวงบุญคุณและ1แต่2คืออะไรเธอต้องเข้าใจความเป็นเทวีก่อนนะเทวีคือผู้หญิงในยุคนั้นนะฮะ50 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกครับว่าเกย์หรือ LGBT คืออะไรถ้ามองในมุมสาววายอ่ะ EP นี้เชื่อเลยทุกคนจะเกลียดเทวีมากว่าทำไมเธอเป็นผู้หญิงที่ร้ายขนาดนี้ทำไมเธอเป็นเมียหลวงที่ร้ายขนาดนี้ทำไมเธอดูแย่ขนาดนี้ช้าก่อนเธอมองในหลักความเป็นจริงก่อนว่าตัวละครตัวนี้ถ้าเป็นเราอ่ะเราเป็นเขาอ่ะเราจะคิดแบบใดเราคงไม่ใช่คนหัวสมัยใหม่ที่จะใจดีกับความรักของแฟนตัวเองที่จะไปรักกับผู้ชายได้หรอกถูกไหมภาพหน้าตาของเราก็มีในสังคมพี่ชายเราเป็นทหารใหญ่เราแต่งงานแล้วจะมาแบบว่าหย่าร้างเพื่อให้เราแบบไปหาผู้ชายคนอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและผู้ชายรักอีกคนหนึ่งก็คือวีระซึ่งวีระตอนนี้ก็ตายไปแล้วถูกปะวันที่ฉันเลือกเธออ่ะในมุมของผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเธอเขาเลือกไกรเลิศเพราะเขาคิดว่าผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบผู้ชายอาจจะเปลี่ยนมาชอบผู้หญิงก็ได้เมื่อแต่งงานกันเธออย่าลืมนะเขาสมัยก่อนเขาไม่รู้หรอกว่ามันจะเปลี่ยนได้หรือเปลี่ยนไม่ได้ขนาดตัวไอตรินเองยังตั้งคำถามเลยว่าฉันชอบผู้ชายหรือเปล่าเธอเข้าใจปะเพราะฉะนั้นน่ะการที่เขาเลือกไกรเลิศมาเพราะเขามั่นใจว่าไกรเลิศคงจะมีความที่ชอบผู้หญิงได้หากมันแต่งงานกันแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นความรักที่มันมีต่อกันและกันมันเป็นแค่ความรักของความที่ถูกจับมาแต่งงานแต่ไม่มีความรักต่อกันและกันเลยเขาก็รู้แล้วเขาก็รู้ว่าไกรเลิศยังชอบผู้ชายอยู่และเขาก็รู้กระทั่งว่าไกรเลิศมีคนอื่นก็คือนรันแต่อย่าลืมนะว่าเทวีไม่เคยว่าไม่เคยจับผิดไม่เคยดุด่าถ้าเธอคิดถึงใจความเป็นเมียหลวงถึงจะเป็นเมียหลวงที่ฉันเลือกมาเองก็ตามนะบังคับให้พ่อแต่งงานก็ตามแต่ฉันเป็นเมียหลวงฉันจะขยี้นรันนั้นตอนไหนก็ได้จะทำให้นรันตายเมื่อไหร่ก็ได้แต่ฉันไม่ทำไงฉันปล่อยให้สามีของฉันมีความสุขแต่เมื่อวันที่สามีฉันเดือดร้อนฉันได้เข้าไปช่วยแล้วและเมื่อเส้นทางนั้นมันถูกเลือกลงไปแล้วสามีฉันก็ต้องมีเงื่อนไขบางอย่างแล้วแหละที่คุณจะไปมีความสุขไม่ได้นั่นคือคุณต้องเลือกการที่ไกรเลิศต้องเลือกที่จะอยู่กับเทวีนั่นคือการที่ไกรเลิศกำลังจะปล่อยให้ตรินไปมีความสุขไกรเลิศกำลังจะปล่อยให้นรันไปมีความสุขที่ต่างประเทศแล้วก็หลบหนีจากที่นี่ไปพอนรันอยู่ที่ต่อไปมันก็เดือดร้อนอยู่ดีเพราะว่าตอนนี้พี่ๆของเทวีก็รู้แล้วว่านรันเป็นเหมือนชู้หรือเป็นน้อยหรือเป็นคนที่ไกรเลิศแอบชอบและหากไกรเลิกกับเทวีพอเรื่องนี้ถ้าคิดว่าพี่ชายของเทวีที่มีอิทธิพลนายทหารใหญ่จะไม่จัดการนรันหรอคือทางไหนก็ตามมันต้องมีคนเสียชีวิตงั้นทางนี้ที่จะเลือกไม่เสียชีวิตคือการที่ไกรเลิกที่จะอยู่กับเทวีไม่ได้ขู่นะครับผมแต่เทวีให้เกียรติแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วในแง่ของเทวีนะพี่แฮมพอดูตรงนี้มันรู้สึกมันสะอึกมากแล้วมันเสียใจกับฉากนี้มากเพราะมันร้องไห้กับทุกฝ่ายเพราะว่าเราก็เข้าใจเทวีนะในมุมของผู้หญิงสมัยนั้นอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ร้ายนะแต่เขาทำดีที่สุดได้แค่เนี้ยและ เขาก็ต้องการในสิ่งที่ว่าอย่างน้อยๆเธอให้ความเป็นครอบครัวฉันได้หรือเปล่าเธอให้ลูกฉันได้ไหม
เธอให้ความสมบูรณ์แบบของฉันได้ไหมเธอต้องแลกเพราะว่าเธอผิดตั้งแต่วันที่เธอเลือกแต่งงานกับฉันแล้วมันเหมือนจะเป็นการโทษตัวของไกลเลอร์ไกลๆนะแต่อย่าลืมนะครับว่าไกลเลอร์มีสิทธิ์เลือกตลอดไกลเลอร์จะมีสิทธิ์จะเป็นอิสระต่อทุกอย่างก็ได้แต่ไกลเลอร์ต้องยอมสูญเสียอะไรบางอย่างเช่นกันไกลเลอร์เลยเลือกที่จะไม่ยอมสูญเสียและการสูญเสียไม่อยู่ที่เทวีจะเป็นตัวกำหนดเพราะทุกอย่างมันถูกกาหนดไว้แล้วแต่คุณแต่งงานกับฉันแล้วคุณเลิกกับฉันไม่ได้นั่นแหละฮะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็เลยออกมาเป็นแบบที่สาววายจะไม่ชอบเท่าไหร่ก็คือไกลเลอร์กับนรันแยกทางกันแล้วก็ไม่ได้รักกันแบบที่เราเห็นเหมือนกับที่ตินกับธันวาจนไกลเลอร์ก็ต้องฝากตัวตินว่าช่วยรักและช่วยทำทุกอย่างแทนในสิ่งที่อาอยากจะทำหน่อยละกันเป็นตัวแทนของอาหน่อยละกันส่วนนรันไม่ได้กล่าวถึงอีกเลยนะครับผมว่าคือกล่าวถึงแค่ว่าอำลาได้ตั๋วเครื่องบินแล้วก็อยู่เมืองนอกแล้วก็ในเรื่องนี้ก็จะพูดถึงการอำลาของสรสวดีกับใกล้รุ่งทุกคนรู้หมดว่าสรสวดีคือใครมีแค่ตัวของตรินเพิ่งจะมารู้ว่าอ๋อคนนี้น่ะหรอสุรสวดีตอนที่เอาจดหมายนะครับผมตั๋วเครื่องบินจากอาไกเลอร์เนี่ยมาฝากให้กันนรันเพราะกันนรันเนี่ยเป็นคนฉลาดพอได้ตั๋วเครื่องบินก็รู้ทันทีว่าเขากำลังถูกไล่ให้ไปอยู่ต่างประเทศและตัวของอาไกเลอร์ไม่ได้ไปด้วยแล้วเขาก็ต้องเลือกทางนั้นเพราะเขารู้สึกแล้วว่าสิ่งที่เขาเลือกมันไม่ปลอดภัยแล้วเขาก็ต้องจำใจเป็นแบบนั้นเขาเป็นตัวแทนของความรักที่มันสำเร็จไม่ได้ในยุคนั้นนะฮะด้วยเงื่อนไขทางอาชีพเงื่อนไขทางหน้าที่การงานมาทำให้ความรักของเขามันเป็นไปไม่ได้คู่ของไกรเลิศและนรันมันทำหน้าที่เล่าในแบบนั้นว่าเมื่อมีคู่หนึ่งสมหวังมันก็ต้องมีคนผิดหวังเช่นกันเหมือนที่ทหารมีทหารร้ายก็ต้องมีทหารดีเช่นกันอย่างไกรเลิศมันไม่ใช่สิ่งไหนที่ดำทั้งหมดหรือผู้บังคับบัญชาสั่งมาให้ทำกับเพื่อนตัวเองแต่วันเนี้ยเพื่อนก็ขับแค้นใจมากพอประชาถูกติดคุกไปเพื่อนๆก็ทำได้มากสุดคือไม่เผยแพร่ความลับของวีระกับตัวของไกรเลิศที่ตัวของประชาสั่งการไว้ว่าให้เผยความลับว่าเทวีมีชู้หรือว่าให้เผยความลับว่าตัวของไกรเลิศมีอะไรกับนรันเนี่ยไม่ให้เผยความลับออกไปแต่เพื่อนๆเลือกที่จะช่วยวีระบอกว่าเพราะวีระสัญญาไว้ตอนสุดท้ายไงว่าผมขอช่วยปกป้องหัวหน้าผมและคุณเทวีด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เพื่อนสามารถทำให้ได้ตอนท้ายมันก็เห็นว่ามีทหารดีอยู่ถูกไหมแล้วก็มีคนร้ายเรื่องพยายามจะบอกว่าทุกๆที่มันมีทั้งคนที่ดีและคนที่ร้ายและคนตัวเราเองด้วยซ้ำมันก็มีทั้งความคิดที่บวกแล้วก็ความคิดที่ลบอยู่ตัวเองมีความคิดที่เพื่อคนอื่นแล้วความคิดที่เห็นแก่ตัวอยู่ในตัวเองนะฮะมันไม่แปลกที่เทวีจะคิดแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้อย่าลืมนะว่าไกรเลิศก็เห็นแก่ตัวเหมือนกันที่คุณก็มีภรรยาของคุณอยู่แล้วแต่งงานแล้วแต่คุณก็ไปมีความรักกับคนอื่นแล้วคุณก็ไปมีให้ใจกับคนอื่นให้เวลากับคนอื่นมันคืออะไรคะมันอยู่ที่ว่าคุณจะมองใน point of view ของใครเท่านั้นเองแต่ก็นั่นแหละสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็เป็นแบบนี้ฮะนรันก็ต้องไปอยู่ที่ต่างประเทศไกรเลิศก็มีลูกกับคุณเทวีอาจจะใช้ชีวิตถึงบั้นปลายด้วยกันเราเสียใจแค่ตอนที่ว่าเขาไม่เห็นชีวิตบั้นปลายของไกรเลิศกับนรันว่ามันน่าจะโคจรมาพบกันได้ในยุคปัจจุบันเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละอาจจะตายไปแล้วก็ได้เพราะว่าถ้าอยู่ถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเขาคงอายุประมาณสัก90อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าซีรีส์พยายามจะนำเสนอในแง่มุมที่มันเป็นทางลงของทุกตัวละครที่มันแบบมันไม่ได้เอาใจใครไม่ได้เอาใจสาววายถ้าเอาใจสาววายมันจะมีความเบียวๆนิดนึงในของความเรียลลิสติกครับคือเขาทำให้มันเรียลลิสติกที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วว่าด้วยคอนดิชันในเวลานั้นณเวลานั้นปีนั้นน่ะมันต้องเป็นแบบนี้แหละมันสวยงามที่สุดแล้วที่จะทำได้ในคนที่แต่งงานแล้วมีคอนดิชันแล้วคุณจะเลิกกับแฟนเพื่อจะไปหาคนอื่นมันก็ดูเหมือนกับว่าคุณทิ้งเมียหลวงคุณทิ้งงานความรักที่คุณแต่งงานมากับไปคนอื่นซึ่งใน culture สมัยนั้นมันไม่ทำกันแบบนี้บ่อยๆเข้าใจปะมันไม่ใช่แบบนี้ถ้าเป็นสมัยนี้มันเลิกกันแบบคบกันแต่งงานกันเลิกกันเป็นเรื่องปกติแต่ในยุคนั้นมันคือหน้าตาของผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบมันไม่ได้มันทำไม่ได้จริงๆนะผมก็เลยเลือกที่จะจบเรื่องราวของทั้ง3คนแบบนี้แต่ก่อนที่สรสวดีจะไปเนี่ยเขาก็มีการเน็บลงคอลัมน์นะแล้วก็ให้เทวีคงได้อ่านเหมือนกันว่าแม้เธอจะเป็นภรรยาก็จริงแต่ฉันคือคนที่เขารักจ้ะก็มีการเน็บกันเบาๆเทวีอ่านก็คือแบบกำหมัดแหละแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ฉันได้แต่ตัวแล้วก็ลูกแต่ฉันอาจจะเอาใจเขามาไม่ได้แต่อย่างน้อยฉันก็ชนะเธอแล้วกันฉันก็ไม่ได้แพ้เธอแหละเพราะเธอก็เอาตัวเข้าไปไม่ได้เช่นกันต่างคนต่างไม่ได้ก็ไม่มีใครได้เลยน่ากลัวเหมือนกันนะความคิดแบบนี้นั่นแหละฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่สรสวดีหรือตัวของนรันทิ้งไว้นั่นคือเนื้อเพลงหนึ่งครับผมให้ตัวของไกรเลิศไปแต่งต่อเองซึ่งก็เป็นเพลงชื่อ Beyond the Cloud แหละแล้วก็เป็นเนื้อหาที่ดีมากๆที่เล่าถึงการเดินทางแล้วก็สิ่งที่มันหลบซ่อนอยู่ภายในใจแล้วเราก็ต้องรู้สึกว่าเราต้องมองทะลุสิ่งนั้นแล้วก็ต้องข้ามสิ่งนั้นไปให้ได้นะ
บางทีความรักมันก็ต้องเก็บซ่อนบางทีความรักมันก็ต้องหลบไว้มันไม่สามารถที่จะบอกกับใครได้ขนาดนั้นถือว่าเป็นเพลงที่ออกมาแล้วก็ใช้ขยี้ใน EP สุดท้ายได้ดีมากๆนะแล้วก็มี power มากๆคนดูข้างๆฉันนี่คือร้องไห้กันระหมมากพี่แน็กนะครับที่มาจากช่องมูรูซีรีส์ก็ร้องไห้หนักมากเราก็ร้องไห้เหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้ร้องไห้แบบว่าฟูมไฟเหมือน EP ก่อน EP ก่อนคือ EP ที่เราชอบที่สุดนะแต่ EP เนี่ยเรากลับร้องไห้กับฉากไหนหรือว่าที่แบบร้องหนักอยู่ก็คือฉากของน้องครับเด็กมหาลัยทั้ง3คนนะวุฒินะครับผมแล้วก็ตัวของใครนะจำชื่อไม่ได้3คนแต่เราจำเรื่องของวุฒิได้เพราะว่าวุฒิไปเป็นเหมือนกับนายอำเภออยู่ที่ห้วยคำแสงไปรับราชการที่ห้วยคำแสงแล้วตัวเขาก็เขียนจดหมายไปให้ตัวของอาจารย์ตรินเราชอบฉากนี้มากเลยเพราะว่าสิ่งที่เวลาตอนที่เขาบรรยายมันคือบรรยายเรื่องราวของทุกๆคนที่มันเกิดขึ้นที่ระหว่างที่ตรินไปอยู่ที่เมืองนอก2 ปีและตรินไม่รับรู้นั่นคืออะไรตัวของบ้านของวิกเตอร์เนี่ยก็ย้ายอยู่อเมริกาละแล้วก็เอาตัวของน้องผู้หญิงเนี่ยไปอยู่ด้วยนะครับผมไปเป็นตัวแทนของวิกเตอร์แล้วน้องผู้หญิงคนนั้นก็คือตั้งใจที่จะเรียนหนังสือเรียนทุกอย่างให้มันสูงเพื่อจะทำทุกอย่างแทนสิ่งที่วิกเตอร์ไม่เคยทำหรือทำไม่สำเร็จแล้วรู้สึกว่าเป็นการจบสรุปของครอบครัวนี้ได้อีกแง่มุมหนึ่งแล้วก็ความน่ารักของตัวตรินนั่นคือให้ทุนการศึกษาของน้องไปเรียนต่อเมืองนอกด้วยเนาะแล้วที่เราชอบที่สุดคือประโยคทิ้งท้ายของวุฒิครับก่อนที่เขาจะบอกว่าแบบแต่ละคนนี้ไปเป็นเปิดร้านสูตรอีกคนนี้ก็คือแบบว่าไปเป็นเหมือนกับแอคทิวิสต์นะครับคุยเรื่องการเมืองอยู่เพราะว่าตอนนี้การเมืองกำลังคุกรุ่นมากๆปี2514มันก็จะ2516ละแต่เรื่องก็ไม่ไปแตะถึงตรงนั้นเพราะว่ามันจะซับซ้อนแล้วมันก็ดราม่าจนเกินไปเรื่องฉลาดมากๆที่จะแตะแค่ถึง2514นะให้เรื่องมันจบไว้แค่นั้นประโยคที่ทำให้พี่แฮมร้องไห้และอิมแพคก็คือประโยคที่วุฒิพูดขอบคุณอาจารย์ว่าผมเพิ่งเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์สอนมีประโยชน์ก็ตอนที่ผมมาทำราชการนี่แหละว่าบางครั้งการที่เราเรียกร้องสิ่งใดเราไม่ต้องเรียกร้องในมุมของการใช้กำลังหรือการออกไปประท้วงก็ได้แต่มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ผ่านตัวแปรหลายๆอย่างไม่ได้ผ่านแค่การที่คุณต้องออกไปพูดแต่มันคือการที่คุณได้ลงมือทำได้ปรับเปลี่ยนได้ลองเปลี่ยนได้ลองแก้ไขบางอย่างได้ลงมือทำดูให้โลกนี้มันดูดีงามขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวซึ่งสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่พอวุฒิได้ลองทำแล้วมันรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นจริงๆและการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆจากการที่เขาทำตามที่อาจารย์สอนมามันเลยเป็นเหมือนกับว่าฉากที่อิมแพคกับเราว่าเฮ้ยบางครั้งการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงสักอย่างนึงคุณมีหลายแบบคุณไม่จำเป็นต้องออกไปประท้วงก็ได้นะแต่คุณสามารถที่จะโชว์ศักยภาพหรือความคิดของคุณในอีกหลายๆแง่มุมถามว่าตอนนี้เป็นยังไงในยุคปัจจุบันมันยังไม่ได้ทุกแง่มุมขนาดนั้นนะแต่สุดท้ายมันก็อย่างน้อยก็มีแง่มุมที่มากขึ้นละกันในการวิพากษ์วิจารณ์หรือในการที่จะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งที่วุฒิทำก็คือเขาได้เอาระบบระเบียบที่คุณอาตรินเนี่ยคิดไว้เนี่ยไปใช้ต่อแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่บางทีพอได้เราเอามาใช้มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆโดยที่เขาไม่รู้ตัวพอพูดแบบจดหมายที่เขาอ่านมันคือแบบโคตรจะซึ้งและโคตรจะดีเลยฉากนั้นคือทำให้เราร้องไห้หนักมากๆนะฮะผมเพราะมันให้รู้สึกว่าเราได้เห็นทุกๆชีวิตที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้อย่างพอยที่รู้สึกว่าเราแฮปปี้ไปกับการเดินทางของพวกเขาอะไรเงี้ยก็นี่แหละฮะถือว่าเรื่องราวของทั้งสองคู่ที่มันเกิดขึ้นรวมถึงเทวีที่เกิดขึ้นนะฮะความรักมันจะอยู่ได้ขนาดนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความรักก็คือความรักครับบางครั้งเราไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยขาดมันแต่บางครั้งเราก็ต้องอยู่ได้โดยที่มันมีความรักเป็นเงื่อนไขเพราะบางครั้งชีวิตเราไม่ได้ง่ายขนาดที่เราจะเลือกได้เหมือนที่ทุกคนเขาเลือกกันเช่นแบบทุกคนก็ยังโสดกันอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอความรักที่ดีแม้คุณจะผ่านมากี่ความรักแล้วก็ตามนะฮะถือว่าโอเคมากๆนะสำหรับพี่แฮมนะในการทิ้งบทตอนจบไว้แบบนี้แล้วก็ทิ้งความแฮปปี้ของธันวากับตัวของตรินเอาไว้พี่แฮมรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ตัวของซีรีส์ทำออกมาได้แบบดีแล้วก็สื่อนัยยะของภาพออกมาต่างๆได้ดีมากๆแบบ Beyond the Sky Beyond the Cloud Vanilla Sky แล้วก็จับมือกันตอนจบคือการให้แหวนต่อกันละกันคืออย่างน้อยรู้สึกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเรื่องพยายามจะเล่าในสิ่งที่ยากสิ่งที่มันดูเป็นความจริงจังแต่สุดท้ายมันมีมวลอารมณ์ของความน่ารักของคนที่ถ่ายทอดออกมาอยู่ในนั้นด้วยเช่นกันก็คิดว่าทุกคนก็คงคิดแตกต่างกันแหละเราว่าหลายๆคนคงสงสารบิ๊กไก่คงโทษเทวีสงสารนรันไม่เห็นบทของนรันต่อไปเลยไม่รู้ว่าต่างๆเหล่านี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไหมนะมีคนพูดถึงภาค2ด้วยรู้สึกว่ามันไม่มีภาค2แล้วแหละ
เรื่องมันถูกจบไปแบบนี้แล้วเขียนภาค 2มันคงเขียนยากอะมันไม่ใช่แบบอะไรที่จะเขียนกันง่ายๆนะแต่ถ้าเลือกซีนไหนเบสซีนก็ต้องบอกว่าซีนนั่นแหละตอนจบเลยที่เป็นแบบคนแก่2คนมานั่งแล้วก็หยอดเหรียญให้กันมันคือแบบใช่เลยอะมันคือสิ่งที่เขาเรียกว่าเมื่อคุณรักใครสักคนหนึ่งแล้วปักใจแล้วเขารักคุณตอบอะครับมันจะอยู่กับสิ่งนั้นไปตลอดกาลแต่ตลอดกาลคือตามอายุของคุณนะซึ่งพี่มองว่าการที่นรันกับไกเลอร์จบแบบนี้พี่มองว่ามันก็ดีที่สุดแล้วแหละเนาะถึงแม้มันจะแบบไม่มีใครมีความสุขในความสัมพันธ์นี้เลยมันจะไม่ได้คู่กันตามที่สาววัยต้องการแต่ก็อย่างที่เทวีบอกแหละว่ามันทุกอย่างมันจบตั้งแต่ไกเลอร์แต่งงานแล้วตั้งแต่ไกเลอร์สวมแหวนให้เทวีมันก็จบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะมันแต่กับคือในมุมของเทวีเขาบอกว่าฉันช่วยไกเลอร์ทุกอย่างอะแล้วเธอจะมาทิ้งฉันไปมันก็คงจะไม่ได้ชีวิตมันต้องมีอะไรที่ต้องแลกเสมอมันไม่มีอะไรได้มาเปล่าๆเราจะบอกว่าทุกอย่างมันทำให้ตัวละครมันดูกลมแล้วก็มีมิติมากๆจริงๆก็ถือว่าโดยรวมแล้วเป็นซีรีส์ที่คุณภาพสุดๆนะฮะแล้วก็คุณได้นักแสดงระดับแบบ A-list ไปกันเกือบครบเลยแล้วก็แสดงออกมาได้ดีมากๆด้วยก็นั่นแหละฮะก็รู้สึกว่าเห็นใจบิ๊กไก่ของเราคุณไกเลิศนะฮะแล้วก็คุณนรันของเราเรื่องน่าจะมีเพิ่มเติมอีกสักนิดเนาะไม่น่าเลยอ่ะนิดนึงเลยอ่ะขาดการเหมือนแบบความรู้สึกของช่วงสุดท้ายแล้วกันมันขาดโมเมนต์แบบนั้นไปนิดนึงนะฮะโอเคแต่ก็ถือว่าช่วงเวลาของการที่ไกเลิศมีความสุขนี่ก็คือมีความสุขมากๆนะก็ถือว่าเขาก็ได้ใช้ความสุขนั้นกับตัวของนรันไปเรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่คุณเทวีจะหาโอกาสเอาคืนเพราะว่าที่ผ่านมาเทวียังไม่เคยมีโอกาสแบบนั้นเลยเนาะก็ถือว่าโอเคมากๆเรารู้สึกว่าเทวีพอเป็น last boss อยู่เนาะหาบอสอยู่ตั้งนานคิดว่าเป็นประชาออกเปล่าจากคนที่เป็น last boss ในการพลิกชะตากรรมของคนรักกันนั่นคือเทวีนั่นเองก็ถือว่าโอเคแล้วฮะสำหรับทางออกที่เขาเลือกออกมาแล้วก็รู้สึกว่าพอเราได้ดูแล้วประทับใจนะแล้วก็มีความสุขมากเข้าใจความเป็นไปของทุกๆคนค่ะเข้าใจความเป็นบริบทของตัวซีรีส์ที่เขาต้องการจะเล่าแบบนี้โอเคก็ต้องประมาณนี้แล้วล่ะค่ะที่เหลือก็คือความชื่นชมไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะลองไปติดตามเรื่องนี้กันเนาะแล้วใครดูเรื่องนี้คิดยังไงคิดเห็นยังไงมาลองคอมเมนต์กันบ้างอันนี้ถือว่าเราจบ Final EP ด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันเสาร์ที่เสาร์หน้าคงแบบว่าเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างพอทุกๆเสาร์ที่ผ่านมารู้สึกคือเราได้เติมเต็มกับเรื่องราวที่เขาถ่ายทอดมาแล้วมันก็เดาอะไรหลายอย่างไม่ได้แต่พอถ่ายทอดมาแล้วมันมีเหตุผลรองรับในทุกๆมิติจริงๆนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยากจะชื่นชมทางค่ายมากๆเนาะที่ถ่ายทอดอะไรแบบนี้ออกมาแล้วก็รู้ด้วยว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้ทำง่ายๆทำยากกว่าจะเขียนบทกว่าจะอะไรต่างๆมันใช้เวลาและสิ่งที่ต้องชื่นชมอีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้ก็คือการตัดต่อครับเขาใช้เพลงหรือการตัดต่อแต่ละซีนทุกอันมันมีมีนิ่งของมันหมดเลยมันมีความหมายของมันแล้วก็การตัดสลับฉากแต่ละฉากมันทำให้มันขยี้อารมณ์คนดูมากๆเลยอ่ะมันเหมือนตัดฉากที่คนเสียใจที่ไกเลอร์เสียใจมาพร้อมๆกับฉากที่ตัวของเทวีกำลังจับท้องของตัวเองอยู่และมีลูกคือมันแบบมาให้เห็นว่าคนคนนึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับและอีกคนนึงกับสูญเสียหลายๆอย่างไปนะครับผมขณะเดียวกันบางทีการตัดต่อก็ทำให้เห็นว่าความรักของคนทั้งคู่มันสวยงามหรือมันแตกต่างกันมันเป็นการตัดสลับฉากที่แบบโอ้โหเลิศมากแล้วก็รวมถึงความที่แบบเราชอบความโมเมนต์ของความเป็นตัวตรินที่เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแล้วเขายังรู้สึกว่าเขารักน้องคนหนึ่งก็คือรักวิกเตอร์คนนี้มากๆแล้วก็ยังให้แบบธนาคมเอาตัวของปาต้องโกมาไหว้วิกเตอร์ทุกๆวันพระอยู่เลยอะไรเงี้ยความรู้สึกคือเขาไม่เคยรู้สึกเขารู้สึกว่าคนคนนี้ถึงไม่ได้รักกับเขาแต่ก็เป็นน้องชายในชีวิตของไปตลอดอ่ะแล้วเขายังดูแลได้ดีแบบนั้นตลอดเสมอมาอะไรเงี้ยอีกหลายๆโมเมนต์นะฮะอยากให้ทุกคนไปดูเองแล้วกันรู้สึกว่านี่คือความละเมียดของซีรีส์เขาตั้งใจทำลงมาจริงๆกับซีรีส์เรื่องนี้เนาะแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าใครยังติดกับความรักของไกเลอร์กับนรันนะว่าเขาได้รักกันหรือเปล่ารู้สึกว่าบางครั้งความรักในยุคหนึ่งอะฮะในช่วงเวลาหนึ่งความรักกันของเขาที่มันดูรักกันง่ายเหลือเกินมันถูกออกมาผ่านตัวอักษรและผ่านการบรรยายหรือการโต้เถียงกันของใกล้รุ่งกับสรสวดีเนาะทุกอย่างความรักมันเกิดขึ้นบนตัวอักษรมันเหมือนเขียนจดหมายหากันนะโทรหากันโทรหายากในสมัยนั้นถูกปะมันไม่โทรหากันง่ายๆ
นั่นแหละฮะแต่พอสุดท้ายคือความรักของเขามันไม่ได้หายไปไหนมันคือการที่เรารักกันเรารู้ว่าเรารักกันแต่บริบทในชีวิตเราแค่ต่างกันเราแค่ยืนอยู่บนคนละที่ของโลกแต่เราคิดถึงเสมอว่าคุณคือคนรักของฉันน่ะมันอาจจะเป็นความรักในยุคนั้นที่มันไม่มีโอกาสได้คู่กันเพราะว่าทุกคนมีคอนดิชันของตัวเองมันอาจจะดูดีสักกว่าด้วยซ้ำมันอาจจะเจ็บปวดกว่านี้หากเขาจับให้คุณทั้งสองคนแต่งงานกับผู้หญิงที่คุณไม่รักและต่างคนก็ต่างมีครอบครัวแล้วก็ยังแอบรักกันอยู่แบบนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบนี้มันคือทางลงที่ถึงมันจะไม่สวยงามแต่มันก็รู้ว่าฉันได้ถูกรักโดยใครสักคนหนึ่งและฉันก็รักใครสักคนหนึ่งและเขาก็รักฉันตอบเช่นกันและฉันก็รักเขาเช่นกันเหมือนกันคือมันรู้สึกว่าไกลเลิศก็รู้ว่าเขารักนรันแค่ไหนแล้วรู้ว่านรันก็รักเขาแค่ไหนเช่นกันนรันก็รักไกลเลิศและเขาก็รู้ว่าไกลเลิศรักเขาแค่ไหนเช่นกันไกลเลิศทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้อยู่ในที่ปลอดภัยที่ตัวของนรันเองก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันยังจดจำเธอได้เสมอผ่านเสียงเพลงหรือผ่านบทเพลงที่เธอแต่งมาให้กับฉันละเมียดเนาะแล้วมันก็สำหรับมันโคตรจะดีเลยอะสำหรับพี่แฮมถือว่าแค่นี้ประมาณนี้แล้วครับผมขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด8 EP 2 เดือนที่ผ่านมานะฮะการดูซีรีส์เรื่องชายหวังทุกคนจะมีความสุขนะฮะรอซีรีส์อื่นต่อไปในอนาคตของทางค่ายนี้แบบจัดเต็มทุกครั้งแล้วก็คำนึงแล้วกันนะฮะถึงสิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณของการทำซีรีส์ของการที่คุณเคารพศิลปินรวมถึงคำว่าใจรักมากๆโอเคก็ขอบคุณอีกครั้งฮะหวังว่าจะได้เห็นผลงานอื่นของเราต่อไปของน้องๆทั้ง4คนเนาะอยากได้เห็นส่วนกับยูโรเนี่ยนะคนเหมือนกันว่าจะไปเจอกันเรื่องไหนต่อไปนะของทางช่อง7ทั้งหมดทั้งมวลพี่แฮมต้องยอมรับว่าการดูเรื่องนี้นะมันมีทั้งหลายอารมณ์มากแล้วก็มีความสุขมากแล้วก็การันตีไว้ตรงนี้เลยว่าหากเรื่องนี้ไม่เข้าชิงรางวัลหรือไม่ได้รางวัลนะฉันจะสาบส่งแน่นอนนะฮะลงทุกๆแพลตฟอร์มเลยมันขนาดนี้แล้วอะเธอมันไม่ดูยากขนาดนั้นแล้วมันก็มีความสุขมากๆในการที่จะถ่ายทอดหลายๆอย่างลงไปอะไรเงี้ยรู้เลยว่าคนทำก็คือตั้งใจกับมันมากๆแล้วมันก็มีอิทธิพลหลายๆอย่างลงไปอยู่ในนั้นโอเคงั้นประมาณนี้ครับแล้วไว้เจอกันครั้งต่อไปหรือเรื่องอื่นต่อไปในอนาคตของช่อง ATH Channel วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบาย